นี่กรุงเทพมหานครใช่ไหมใช่ค่ะปรากฏว่าที่จังหวัดนครพนมครับนี่ก็โอ้โหพายุฤดูร้อนพัดถล่มเช่นกันนะท่านผู้ชมครับในพื้นที่ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะเกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็เสาไฟฟ้านะฮะริมถนนสายนครพนมธาตุพนมนะครับฝั่งที่มุ่งหน้าไปที่อำเภอเมืองนครพนมนะครับล้มระเนระนาดนะฮะช่วงบริเวณบ้านนาโดนตำบลขาเท่าหรือว่าตำบลขามเท่าเนี่ยนะครับหักโค่นลงมาประมาณ20ต้นเลยนะเสาไฟฟ้าแล้วก็ขวางถนนไป1ช่องจราจรนะครับสร้างความเสียหายให้กับระบบสายไฟนะฮะไม่สามารถจ่ายไฟได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะระบบสื่อสารโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดนครพนมก็เร่งไปซ่อมแซมนะครับเพื่อให้สามารถจ่ายไฟได้เป็นปกติก็คาดว่าต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนถ่ายเสาไฟทั้งวันเลยนะครับวันนี้ตลอดทั้งวันก็จะไม่มีไฟฟ้าแต่ว่านั่นน่ะสิครับแต่ยังไม่พบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะฮะไม่มีฝนเลยนะพี่กระพูดูนะพื้นเนี่ยแห้งเลยนะเป็นลมเป็นลมใช่ไหมไม่ตั้งแต่ตอนกลางคืนไงคุณรัชนีพื้นมันก็แห้งมันมีแดดมีอะไรตอนกลางวันนะเนี่ยแหละครับทางจังหวัดก็ออกประกาศเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในช่วงนี้เพราะว่าอากาศแปรปรวนนะฮะมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดซ้ำอีกนะฮะอันนี้คือจังหวัดนครพนมที่เตือนออกมานะครับ